ตอนนี้มาทำอะไรกันคะมันจับปูมันเก็บปูค่ะนี่ค่ะคนนี้ชื่ออะไรคะ ชินดีค่ะ แล้วคนนี้คะ เดียค่ะ อินเดียมาจับปูได้กี่ตัวแล้วไหนดูสิไหนอินมาดูดิมาดูหน่อย นี่หอยด้วย โอ้โหเอาไปทำอะไรคะเนี่ย เอาไปกินค่ะ ว้าย ไม่ใช่เอาไปเลี้ยง จ๋า เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเป็นเหรอคะเอาอะไรให้เขากินนะคะถ้าเอาไปเลี้ยง ไม่รู้อ่ะ อ้าวไหน เอ็นเอาของพี่มาเดี๋ยวเราไปปล่อยกระดอกมาเลยค่ะก็จะเริ่มไปบ่อยในบ่ออะไรคะ เอ้ยไม่ใช่ค่ะบ่อสัตว์ทะเลค่ะ เรามีบ่อสัตว์ทะเลด้วยเหรอคะนั่นเหรอใหญ่ไหมบ่อสัตว์ทะเล ใหญ่ค่ะ น้ำใสเนาะไปเลยไปเลย เจอหอยค่ะ เก็บหอยค่ะว่าสีบอทิมกันเย้ร้อนไหมคะ ร้อนค่ะ ร้อนค่ะโอ้จับหอยเป็นด้วยค่ะไปค่ะปล่อยเขาในทะเลค่ะไม่เป็นไรนั่นก็ทะเลเขาไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ เออ ตรงนี้มันไม่ใช่อะไรอีกค่ะตรงนี้มันคือน้ำของหอยค่ะ อันนี้อะไรคะทำอะไรคะเนี่ย จะไปปล่อยค่ะ ไม่ได้เอาไปเลี้ยงเหรอคะ เปล่าค่ะ อันนี้บอก ปูด้วยค่ะ มีอะไรนะ มีปูด้วย ไหนปรู นี่ไงเฮ้ยไปปล่อยทำไมอ่ะ อ้าวปล่อยเพื่ออะไรไหมคะบ้านเขาอยู่ในไหน อยู่ในทะเล ก็เราไปปล่อย เอาจะกลับแล้วเหรอ ใช่ค่ะเดินไปเลย หาได้หอยตัวหนึ่ง อันนั้นแม่บ้านค่ะ ดูคุณแม่นะคะเขาร้อนมากดูคุณแม่ของจิมมี่นะคะเขาร้อนมากเขาหล่นก็เตะที่ถือว่าจะล้างแต่ว่าหล่นไปหล่นมาก็เริ่มร้อนก็เตะทิ้งนะเขาไม่ใช้มือแล้วก็เลยก็ใช้เท้าทำยังไงก็ได้ค่ะส่วนนั้นคุณแม่ของยิงอีกคนหนึ่งนะคะ ดูค่ะมาทะเลนะคะลูกอยู่ทะเลแต่คุณแม่นะคะอยู่บนหาดหันหลังคุมบ้านตกลงนี่จำใจมาหรือเปล่าคุณแม่อิงเอยมาทำอะไรคะมายืนเพื่อตากแดดเหรอคะ ใช่ค่ะ คุมขนาดนี้ ไปเล่นน้ำกันเถอะ ก็ดำมาสิ ไปเล่นอะไรต่อนะคะ ลูกเล่นน้ำลูกได้แม่เล โอย เค ดำไปเล่นน้ำสระต่อค่ะ พูดดิลูกได้แม่ได้ด ตอนแรกฉันขาวมากแต่ตอนนี้ฉันดำแล้วค่ะ ถามว่าอะไรครับตอนแรก กดไลค์ให้ทะเลด้วยครับ กดไลค์ทะเลด้วยครับได้อะไรไหมคะ จะพูดอะไรบ้างไหมคะ ไม่พูด เพราะว่าเขา เขาทำไมคะ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะเขาปวด ปวดอะไรคะ ปวดใจ อ๋อนึกว่าปวดขี้ ใช่เลยค่ะเพราะว่าปวดขี้ทุกเวลา ใช่ สวยครับ นี่ฮะนี่ครับผม ว้าวโอ้โหอลังการฮะ นี่ครับ อุทยานราชภัฏของคนไทยเรานี่แหละฮะนี่ครับ อลังการครับ ใครที่มา
ที่จังหวัดประจวบเข้าเมืองหัวหินต้องแวะเข้ามาถ่ายรูปแล้วก็สักการะกราบเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองหน่อยนะครับผมนี่แหละฮะทุกราชการของเรา